เมื่อวานวิสาขบูชาพวกเรามาเวียนเทียนก็หลายร้อยคนเมื่อวานกลับบ้านแล้วไปภาวนาต่อบ้างไหมใครไปปฏิบัติต่อบ้างยกมือให้ดูหน่อยค่อยยังชั่วหน่อยเนื้อเวียนเทียนเสร็จแล้วก็เลิกไปช้อปปิ้งอะไรจะภาวนานะมันก็ต้องรู้จักปลีกตัวออกจากโลกบ้างเป็นครั้งคราวปลีกตัวบ้างหลวงพ่อเมื่อก่อนนี้ช่วงยังทำงานอยู่วันมาฆบูชาช่วงวิสาขะช่วงอาสาฬหะเข้าพรรษาก็ช่วงวันเฉลิมเดือนธันวาสมัยก่อนรัชกาลที่9ช่วงนั้นปีหนึ่งจะมี4ช่วงมีวันหยุดเยอะก็จะดักนะลาหน้าลาหลังอะไรเงี้ยรวมๆแล้วก็ได้หลายวันอยู่ก็ปลีกตัวออกจากความเคยชินไปอยู่กับครูบาอาจารย์ไปภาวนาในวัดแต่ละวัดก็วุ่นวายมันก็มีเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรเราก็ไม่สนใจเราไปภาวนาใครจะยังไงก็เรื่องของเธอก็มีเวลาปลีกตัวเองออกจากโลกที่วุ่นวายนะเป็นช่วงๆมาบวชนะทีก็ต้องปลีกวิเวกเหมือนกันใช้คำว่าวิเวกเฉยๆนะพวกเราแปลไม่ออกอะแต่คำว่าปลีกวิเวกยังพอเข้าใจไหมหรือไม่เข้าใจ ภาษามันเข้าใจยากขึ้นทุกทีแล้วเราปลีกตัวออกจากความซ้ำซากเคยชินที่เราต้องคลุกคลีวุ่นวายอยู่กับคนจำนวนมากนะการที่เราหลบออกไปจากหมู่คณะจากผู้คนเยอะแยะอะไรเรียกว่ากายวิเวกวิเวกเป็นหมวดธรรมว่าด้วยความสงัดหรือการปลีกตัวออกนะสามอย่างมีกายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวกกายวิเวกมันจะทำให้เราจิตใจเราก็จะมีกำลังขึ้นด้วยนะเรายุ่งกับคนอื่นทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีนะมันแค่เหน็ดเหนื่อยนะคนมันแปลว่าวุ่นวายแต่ละคนนั้นก็มีความวุ่นวายไปคนละอย่าง2อย่างยุ่งกับคน10คนนั้นก็มีความวุ่นวาย10อย่างหรือหลาย10อย่างแล้วยุ่งกับ100คนนี้ยิ่งไปกันใหญ่ถึงเวลาเราก็ให้เวลาอยู่กับตัวเองบ้างถ้ามีโอกาสนะก็เรียกว่าการปลีกวิเวกถ้าพูดตามตำราจริงๆก็เรียกกายวิเวกแยกเอาร่างกายแยกเอาตัวเราออกไปจากการคลุกคลีไม่คลุกคลีกับหมู่คณะแต่ตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีบางทีการแยกตัวออกไปอยู่คนเดียวมันก็ยังหนีความคลุกคลีไม่พ้นยิ่งยุคนี้นะอินเทอร์เน็ตเข้าถึงเราคนอื่นเข้าถึงตัวเราได้ตลอดเวลาไม่สามารถปลีกวิเวกได้ถึงไปอยู่ในป่าไปอยู่ในวัดเดี๋ยวก็มีข้อมูลมาแล้วแต่โบราณก็มี SMS มีอะไรมาเดี๋ยวนี้ก็มีไลน์มีเขาเรียกอะไรต่ออะไรมาIGอะไรก็เยอะแยะไปหมดแล้วนะอันนั้นเราไม่ได้ปลีกวิเวกจริง
ปลีกแต่ตัวนะแต่ว่ามันเป็นแต่เปลือกในความเป็นจริงก็ยังคลุกคลีกับคนอื่นไม่เลิกถ้าอย่างนั้นนะจิตจะไม่ได้พักหรอกนะร่างกายก็ไม่ได้พักเมื่อเรารู้จักปลีกวิเวกจริงๆนะก็อย่างช่วงที่เราไปภาวนาก็ปิดมือถือไปเลยใจเด็ดๆหน่อยต้องห่วงหน้าห่วงหลังนี่บางคนคิดว่าปลีกวิเวกแปลว่าไม่ยุ่งกับใครเลยก็ไม่ได้แปลขนาดนั้นอย่างบางทีจะชวนกันภาวนาเป็นหมู่เป็นคณะไปภาวนาด้วยกันจริงจังอันนั้นก็ถือว่าออกไปปลีกวิเวกปลีกวิเวกเนี่ยเราหลีกออกจากหมู่คณะที่มันวุ่นวายเต็มไปด้วยกิเลสแต่ถ้าเป็นหมู่คณะที่ชวนกันสร้างบุญสร้างกุศลอะไรเงี้ยไม่ต้องไปปลีกหรอกดีไม่ใช่ว่าไม่ดีเมื่อก่อนตอนหลวงพ่อภาวนาใหม่ๆหลวงพ่อก็มีบัดดี้นะมีคู่หูคู่ปฏิบัติเป็นกัลยาณมิตรออกไปหาครูบาอาจารย์ด้วยกันไปฟังธรรมะด้วยกันแล้วก็ภาวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอะไรอันนี้ก็ยังเป็นการปลีกวิเวกอยู่นะเพราะว่าเราคลุกคลีกันด้วยกุศลไม่ใช่ด้วยอกุศลการที่เราจะปลีกตัวออกจากโลกนั้นเราปลีกจากความวุ่นวายปลีกตัวออกจากอกุศลทั้งหลายนะเมื่ออย่างอยู่ๆจะหนีไปอยู่คนเดียวในป่าอะไรถ้าบอกปลีกวิเวกอาจจะไม่ได้ปลีกก็ได้เพราะฉะนั้นการปลีกวิเวกนะมันจะช่วยให้เรากระปรี้กระเปร่ามีเรี่ยวมีแรงภาวนาวุ่นวายทั้งปีทั้งชาติแรงตกยุ่งกับคนมากก็ยิ่งแรงตกมากงั้นพยายามคบคนซึ่งเราคบด้วยแล้วก็เกิดกุศลนะอันนั้นไม่ห้ามนะไม่ให้เป็นข้อห้ามว่าไม่ควรทำที่หลวงพ่อปฏิบัติมาหลวงพ่อก็มีกายวิเวกประมาณ3 เดือนครั้งปีหนึ่งมี4 รอบเอาเวลานั้นมาอยู่กับตัวเองภาวนาของเราไปวางความวุ่นวายวางภาระทั้งหลายไว้ชั่วคราวเดี๋ยวค่อยกลับมาสู้กับงานสู้กับภาระทั้งหลายต่อไปจิตใจมันจะเข้มแข็งมีเรี่ยวมีแรงสดชื่นวิเวกอีกตัวหนึ่งนะชื่อจิตตวิเวกอันนี้พวกเราเริ่มมีปัญหาแล้วกายวิเวกยังพอทำง่ายนะไม่ยากนักหรอกถ้าตั้งใจจะทำจิตวิเวกเนี่ยคือปลีกตัวออกจากอกุศลจิตทั้งหลายทำยังไงจิตมันจะสามารถหลีกออกชั่วคราวจากอกุศลทั้งหลายได้ก็ต้องทำสมาธิทำฌานสมาบัตินั่นแหละในขณะที่จิตมันทรงฌานอยู่นะอันนั้นเรียกว่ามีจิตวิเวกเพราะจิตเราไม่หลงวุ่นวายไปกับกิเลสทั้งหลายนิวรณ์ทั้งหลายนะมันถูกข่มระงับลงไปชั่วคราวจิตใจก็สงบจิตใจก็มีความสุขพวกเราก็หัดนะมีประโยชน์นะการทำสมาธิหัดใหม่ๆจะยากแต่ฝึกไปเรื่อยๆมันก็ไม่พ้นวิสัยไม่เกินความสามารถที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้ขั้นแรกก็มีกายวิเวกนะอย่ายุ่งกับคนอื่นถ้าไม่จำเป็นต่อมาเราก็มาฝึกจิตฝึกใจของเราทุกวันทำกรรมฐานทำในรูปแบบอะไรของเราไปแล้วเวลาจิตมัน
มีกิเลสมีนิวรณ์อะไรเกิดขึ้นเรามีสติรู้ทันลงไปนิวรณ์มันจะดับกิเลสมันสู้สติไม่ได้เพราะฉะนั้นกิเลสเกิดแล้วนิวรณ์เกิดมานิวรณ์ก็เป็นกิเลสระดับกลางๆมันเกิดขึ้นมาเรามีสติรู้ทันนิวรณ์มันดับสมาธิมันก็เกิดหรือถ้าทำเต็มรูปแบบนะก็ทำกรรมฐานอันที่สามารถทำให้เข้าถึงฌานได้อย่างการคิดพิจารณาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คิดถึงคุณของเทวดาคิดถึงทานคิดถึงศีลที่ทำมาแล้วด้วยดีอะไรเงี้ยอันนี้มันยังไม่ถึงฌานนะมันได้ความสงบระดับอุปจารสมาธิสมาธิกรรมฐานที่ทำให้ถึงฌานได้เช่นอานาปานสตินะหรือการเจริญกายคตาสตินะทำให้ถึงฌานที่สี่ได้ในการเจริญเมตตานะทำใจให้มีความสงบมีความเมตตานะแผ่ออกไปไม่มีที่สุดไม่มีประมาณอะไรก็จะเข้าถึงฌานที่สูงขึ้นไปได้นะถึงอรูปฌานได้นี่ถ้าเราทำเป็นนะก็ควรทำถ้าเราทำฌานไม่เป็นเราภาวนาไปเรื่อยมีสมาธิระดับคณิกาสมาธินานๆจิตจะได้อุปจาระทีหนึ่งนะสงบลงไปถ้าไม่ถึงฌานแล้วก็เจริญวิปัสสนาไปนะถึงบรรลุมรรคผลนะเป็นพระอรหันต์ทำได้ไหมเป็นพระอรหันต์โดยที่ไม่ได้ฝึกเข้าฌานมาก่อนเป็นได้น่าจะเป็นพระอรหันต์ชนิดหนึ่งเรียกว่าสุขวิปัสสกะเป็นพระอรหันต์ชนิดแห้งแล้งนะการภาวนามาด้วยความแห้งแล้งคล้ายเดินทางไกลนะจากสังสารวัฏจะออกจากสังสารวัฏนะบางคนไปอย่างสบายนะเดินทางไกลนี่นั่งรถยนต์ไปนั่งเรือบินไปถึงเวลาจะพักนะก็มีโรงแรมมีที่พักนะมีที่กินที่อาบน้ำนะสดชื่นแล้วนะอีกวันหนึ่งก็เดินทางต่อนะอันนี้พวกเดินทางสบายแล้วพวกเราเป็นประเภทยากจนนะจะเดินทางไกลค่ารถก็ไม่มีก็ต้องเดินเอาอย่างเงี้ยโรงแรมจะพักก็ไม่มีก็นอนอยู่ข้างถนนข้างใต้ต้นไม้นอนตามศาลาที่จอดรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยมันไปถึงปลายทางได้ไหมมันไปได้แต่มันไม่มีความสุขระหว่างไปนะมันลำบากแห้งแล้งการปฏิบัติก็เหมือนกันนะบางคนปฏิบัติแล้วไม่แห้งแล้งคือพวกที่เขาทรงฌานถึงเวลาเขาก็ทำความสงบมานะจิตมีความสุขมีวิเวกมีจิตวิเวกสงบสงัดสบายพอจิตมีกำลังแช่มชื่นเราก็เดินปัญญาต่ออันนี้เข้าไปสบายแต่ถ้าเราเข้าฌานไม่เป็นหัดทำคณิกาสมาธิเผลอแล้วรู้เผลอแล้วรู้ไปก็เจริญวิปัสสนาไปก็บรรลุมรรคผลได้นะแต่แห้งแล้งนะเป็นพระอรหันต์ก็เรียกว่าสุขวิปัสสกะมีแต่ของจริงไม่มีของเล่นของจริงก็คือได้โลกุตตรธรรมของเล่นไม่ได้นะอย่างวิชาสามเนี่ยระลึกชาติได้รู้ว่าใครตายแล้วไปเกิดที่ไหนอะไรเงี้ยไม่มีนะอภิญญาหกนะแสดงฤทธิ์ได้มีหูทิพย์มีตาทิพย์มีเจโตปริยญาณอะไรนะเขามีของเล่นมีเครื่องอยู่นะถึงเวลาเขาทำฌานแล้วก็เกิดอภิญญาขึ้นมานะหรือบางท่านนะเกิดความแตกฉานมากมายนะเพราะนั้นเขามีเครื่องอยู่
ก็คือการเจริญปัญญาเจริญปัญญาแต่ไม่ใช่ฟุ้งซ่านนะนี่ระวังยากนะเรื่องของฌานสมาบัติเนี่ยงั้นเราเอาเท่าที่เราทำได้ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ขอให้รู้ทันจิตตัวเองก็แล้วกันทำกรรมฐานไปจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตสงบรู้ว่าจิตสงบอันนี้กิเลสก็จะระงับลงไปก็ได้จิตวิเวกเหมือนกันนะแต่ได้เล็กๆน้อยๆการที่เรามีสติรู้ทันสภาวะธรรมที่กำลังมีกำลังเป็นอยู่ก็จะทำให้เกิดกายวิเวกได้เกิดจิตวิเวกได้นะอย่างเราอยู่ในศูนย์การค้าเงี้ยมองข้างนอกเนี่ยไม่ใช่กายวิเวกแน่วุ่นวายเหลือเกินนะเสียงดังคนเยอะถ้าเราดูเห็นร่างกายเราเคลื่อนไหวเห็นจิตใจเราทำงานนะเรามีสติอยู่นะรู้สภาวะธรรมที่กำลังมีกำลังเป็นอยู่อันนั้นแหละเรากำลังเกิดกายวิเวกนะเกิดจิตวิเวกในท่ามกลางความวุ่นวายเพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนาชำนิชำนาญจริงนะอยู่ตรงไหนเราก็วิเวกได้นะแต่ว่าทางกายเนี่ยมันอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะมันก็ต้องกระทบกระทั่งต้องเดินหลีกคนนั้นหลบคนนี้อะไรเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวเขาชนเอาอย่างเงี้ยนะก็ยังมีภาระทางร่างกายอยู่แต่ถ้าเรามีสติร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกเนี่ยถึงเราอยู่กับคนหมู่มากนะเราก็วิเวกกายเราก็วิเวกจิตเราก็วิเวกคือจิตไม่มีอกุศลเข้ามาครอบงำนะเพราะงั้นพยายามมีสติรู้เท่าทันจิตตัวเองไว้นะก็จะได้ทั้งกายวิเวกได้ทั้งจิตวิเวกแบบอะไรอนุโลมเอาอ่อนๆหน่อยนะถ้าแบบเข้มข้นจริงๆก็ต้องทำให้เต็มเหนียวปลีกตัวออกจากหมู่คณะที่วุ่นวายอะไรเนี่ยไปภาวนาของเราตามลำพังได้กายวิเวกเข้าฌานสมาบัติไปนะก็ได้จิตวิเวกที่จริงจิตวิเวกนะไม่ใช่แค่จิตที่ทรงฌานนะมันคือจิตซึ่งไม่มีอกุศลนะเพราะฉะนั้นมรรคจิตผลจิตนะเวลาที่อริยมรรคอริยผลเกิดจิตในขณะนั้นก็เป็นจิตวิเวกค่อยๆฝึกเอานะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรหรอกทำเต็มภูมิเต็มรูปแบบไม่ได้อย่างเข้าหลีกเล่นตลอดเวลาไม่ได้เราต้องทำมาหากินอยู่กับคนอื่นเนี้ยทำไงเราจะปลีกวิเวกท่ามกลางความวุ่นวายได้นะหรือทำยังไงนะเราจะมีจิตวิเวกทั้งที่ยังต้องวุ่นวายอยู่กับโลกก็ให้อาศัยสตินั่นแหละรู้สภาวะธรรมรูปธรรมนามธรรมร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงรู้สึกไปนะตรงนั้นน่ะได้ทั้งกายวิเวกได้ทั้งจิตวิเวกนะโดยอนุโลมเอานะพอใช้ได้อีกวิเวกหนึ่งเรียกอุปธิวิเวกคือมันสงัดมันปลีกออกจากความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างขันธ์ห้าเนี่ยเป็นความปรุงแต่งกิเลสทั้งหลายเป็นความปรุงแต่งนะสิ่งเหล่านี้นะมันมีสภาวะอันหนึ่งถ้าเราเข้าถึงแล้วเราก็จะพ้นจากความปรุงแต่งคือพ้นจากขันธ์พ้นจากกิเลสอะไรเนี้ยพ้นจากอาสวะทั้งหลายงั้นตัวอุปธิวิเวกเนี่ยจิตปลีกตัวพ้นจากความปรุงแต่งจิตจะถึงกับพระนิพพานนะนั่นอุปธิวิเวกเนี่ยจะมีได้ก็คือจิตสัมผัสอยู่กับพระนิพพานขณะที่จิตสัมผัสพระนิพพานนั้นจิตวางขันธ์นะวางรูปวางนามวางธาตุวางอายตนะนะวางความปรุงแต่งอภิสังขารทั้งหลายนะความปรุงของจิตทั้งหลายนะมันวางหมดนะเข้าถึงธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง
การเข้าถึงธรรมที่ไม่ปรุงแต่งเลยเข้าไปถึงพระนิพพานไปสัมผัสพระนิพพานนะอันนั้นแหละคืออุปธิวิเวกงั้นการปลีกวิเวกนะมันเลยมี3ระดับกายวิเวกอย่างหยาบๆก็คือปลีกตัวจากหมู่คณะที่วุ่นวายอันนี้ต้องทำให้ได้นะถ้าเราปลีกตัวออกจากหมู่คณะที่วุ่นวายไม่ได้เราก็มีสติรักษาจิตอยู่กับหมู่คณะที่วุ่นวายแต่เราไม่วุ่นวายอันนั้นเรียกว่าเป็นกายวิเวกเหมือนกันนะแล้วก็เป็นจิตวิเวกในตัวเองส่วนจิตวิเวกนั้นถ้าทำเต็มภูมิก็คือเข้าฌานนะเข้าฌานหรือเกิดมรรคจิตเกิดผลจิตอะไรเงี้ยแล้วเวลามรรคจิตผลจิตดับไปแล้วเราได้ทำสมาบัติอีกชนิดหนึ่งได้นะเรียกพระสมาบัติผลสมาบัติใช้พระนิพพานเป็นอารมณ์นะอันนั้นก็เป็นส่วนของจิตวิเวกอันนี้ละเอียดลึกซึ้งเกินไปนะปุถุชนไม่สามารถทำพระสมาบัติได้พระสมาบัติคือผลน่ะผลสมาบัติเนี่ยคือต้องได้อริยมรรคได้อริยผลแล้วถึงจะทำผลสมาบัติได้นะผลสมาบัติเวลาเกิดขึ้นนะใช้นิพพานเป็นอารมณ์นะจิตประกอบด้วยฌานขั้นใดขั้นหนึ่งนะตั้งแต่ปฐมฌานฌานที่1ยันฌานที่8นะอันใดอันหนึ่งก็ได้นะถ้าเลยจากนั้นไปนั่นก็เป็นสมาบัติที่9เป็นนิโรธสมาบัตินะนิโรธสมาบัติกับพระสมาบัติไม่เหมือนกันพระสมาบัติเนี่ยนะจิตทรงตัวอยู่กับพระนิพพานนะส่วนนิโรธสมาบัตินั้นจิตสัมผัสพระนิพพานนะแต่ว่ามันเหมือนไม่มีจิตนะมันเหมือนไม่มีจิตจิตตัวนี้เราต้องภาวนาไปถึงจุดหนึ่งเราจะรู้หลวงปู่ดูลท่านเคยบอกนะจิตไม่ใช่จิตแต่ก็ไม่ใช่จิตนะมันก็คือไอ้ตัวจิตที่มันพ้นขันธ์ไปแล้วนะจิตไม่ใช่จิตแต่ก็ไม่ใช่จิตนะมันยังเป็นธาตุรู้อยู่ธรรมชาติที่รู้อารมณ์ก็เรียกว่าจิตนะแต่อันนี้มันพิสดารลึกซึ้งลงไปมันวางขันธ์ลงไปแล้วไปรู้อารมณ์พระนิพพานนะไม่มีขันธ์ตรงนั้นที่ท่านบอกว่ามีจิตนะจิตก็เหมือนไม่ใช่จิตแต่ก็ไม่ใช่จิตนะสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะท่านบัญญัติศัพท์ขึ้นมาเพื่อสื่อความหมายกับเราศัพท์ของท่านอาจจะไม่ตรงกับปริยัติก็ได้แต่เนื้อหาสาระนั้นไม่เพี้ยนไม่ผิดนะเรียนแต่ปริยัติไม่มีทางเข้าใจธรรมะที่ประณีตลึกซึ้งได้จริงหรอกนะเราไม่ได้เห็นสภาวะนะแค่สติตัวจริงเป็นยังไงยังไม่ค่อยมีคนเห็นเลยนะสมาธิจริงๆเป็นยังไงก็ไม่ค่อยมีหลวงพ่อเคยบอกพระอาจารย์นะในโลกนะมันแทบไม่มีคนเคยรู้สึกตัวเลยมันมีแต่คนหลงนะเนี่ยถ้าคนได้ยินนะแล้วเขาไม่เคยปฏิบัติมาเข้าใจตรงนี้เขาจะบอกพูดอะไรใครๆเขาก็รู้สึกตัวเป็นไม่งั้นก็ขับรถตกถนนไปแล้วไม่ใช่นะไม่ใช่ธรรมะจริงๆนั้นเข้าใจไม่ได้ด้วยการฟังด้วยการอ่านด้วยการคิดเอานะอ่านรู้สภาวะไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งเข้าใจเราเข้าใจแล้วเรามาย้อนอ่านตำรับตำรานะมันเข้าใจตำราเขาก็เขียนถูกแต่คนเรียนตำรามักจะตีความตำราผิดนะหลวงปู่มั่นท่านหนึ่งบอกว่าธรรมะเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ในจิตของปุถุชนนะมันก็กลายเป็นสัตธรรมปฏิรูปเป็นธรรมะปลอมไปหมดจะเรียนเก่งแค่ไหนนะได้ปริญญาอะไรนะมันก็เป็นธรรมะปลอมล้างกิเลสไม่ได้เพราะฉะนั้นเราหัดภาวนาของเรานะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเรื่อยๆไป
ช่วงไหนหมดแรงหรือทำท่าจะหมดแรงหรือเกรงว่าจะหมดแรงเราก็ทำสมาธิชนิดสงบจะได้ถึงฌานหรือไม่ได้ถึงฌานก็ช่างมันเถอะขอให้ได้ลงมือปฏิบัติเช่นหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปเรื่อยๆจะสงบหรือไม่สงบจะถึงฌานหรือไม่ถึงฌานก็ช่างมันนะขอให้ได้ทำไปก่อนแล้วก็ถ้าเราได้เคล็ดลับนะเราทำสมาธิหายใจเข้าพูดหายใจออกโทหรือทำกรรมฐานอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันหมดแหละเคล็ดลับมันอยู่ที่เรารู้ทันจิตตัวเองหายใจเข้าพูดหายใจออกโทจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตไปเพ่งลมหายใจรู้ทันอะไรเงี้ยนะถ้าเราได้เคล็ดลับก็คือรู้ทันจิตตัวเองไม่ว่าทำกรรมฐานอะไรนะในขณะนั้นนะกายวิเวกเกิดแล้วเพราะเราอยู่คนเดียวกรรมฐานเป็นงานเฉพาะตัวเห็นไหมถึงเรานั่งอยู่กับคน100 คนนะแต่เราก็ดูทำกรรมฐานของเรารู้เท่าทันจิตใจของเรานะในขณะนั้นมีกายวิเวกท่ามกลางความวุ่นวายของโลกเราไม่ได้วุ่นวายด้วยแล้วนะแล้วในขณะนั้นจิตเราจดจ่ออยู่กับอารมณ์กรรมฐานไม่หลงลืมอารมณ์กรรมฐานไม่ถลำลงไปเพ่งจนเคร่งเครียดอยู่กับอารมณ์กรรมฐานจิตมีความสุขมีความสงบมีความสบายอยู่กับการทำกรรมฐานนะอันนั้นก็ถือว่าเราได้จิตวิเวกเหมือนกันงั้นจิตวิเวกนะอย่างง่ายๆเลยกายวิเวกจิตวิเวกอย่างง่ายเลยก็คือทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่งแล้วมีสติรู้จิตตัวเองไว้ใช้กรรมฐานที่เนื่องด้วยกายก็ได้กรรมฐานที่เป็นนามธรรมก็ได้แต่จุดสำคัญคือคอยรู้ทันจิตตนเองไว้นะแล้วสิ่งที่ได้มานะคือกายวิเวกจิตวิเวกเราอยู่ท่ามกลางคนเป็นร้อยเป็นพันเราก็ยังมีกายวิเวกเพราะเราไม่ได้ไปคลุกคลีกับใครนะไม่ได้ไปวุ่นวายอยู่กับใครเห็นคนทั้งโลกคนจำนวนมากนะวุ่นวายอยู่แต่เรามีกายวิเวกเราอยู่ในกลุ่มเขานะแต่เราไม่ได้คลุกคลีกับเขาไม่ได้วุ่นวายอยู่กับเขานะในขณะนั้นจิตของเราก็วิเวกคือไม่มีอกุศลนะไม่มีอกุศลจิตเกิดขึ้นนั้นก็มีจิตวิเวกเหมือนกันอันนี้เป็นวิธีทำกายวิเวกจิตวิเวกอย่างง่ายนะคือทำกรรมฐานไว้อย่างหนึ่งแล้วมีสติรู้ทันจิตตนเองไว้กรรมฐานนั้นจะเป็นรูปธรรมนามธรรมอะไรก็ได้ขอให้รู้ทันจิตตนเองไว้เคล็ดลับมันอยู่ตรงที่รู้ทันจิตตนเองนั่นแหละก่อนที่หลวงพ่อจะรู้เคล็ดลับตัวนี้นะหลวงพ่อทำสมาธินะตั้งนานนะทำเป็น10 ปีเลยนะกว่าจะจับเคล็ดได้แต่เดิมก็หายใจเข้าพูดหายใจออกโททำไว้โอ้ยนานกว่าจะสงบนะต่อไปเรามีเคล็ดลับเราหายใจเข้าพูดหายใจออกโทจิตเราไหลไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งลมรู้ทันตรงที่เรารู้ทันจิตนั่นแหละสมาธิเกิดทันทีนะงั้นเราสามารถทำจิตให้เกิดสมาธิได้ในเวลาชั่วขณะเดียวขณะจิตเดียวนั่นแหละนะตัวที่เรารู้สภาวะได้ถูกต้องนั่นแหละค่อยๆไปฝึกเอานะเอากายวิเวกจิตวิเวกให้ได้ก่อนถ้ากายวิเวกแบบตามลาก็คือปลีกตัวออกไปจากหมู่คณะแต่ถ้าปลีกตัวไม่ได้ใช้เคล็ดลับที่หลวงพ่อบอกนะอ่านจิตตนเองไว้เหมือนพวกเราเคยถามหลวงพ่อนะว่าหลวงพ่ออยู่กับคนหมู่มากเนี่ยหลวงพ่อรู้สึกยังไงคู่คนเยอะแยะอย่างพวกเราเต็มห้องเนี้ยหรือไปเทศบางที่คนเป็นพันๆนะหลวงพ่อรู้สึกยังไงหลวงพ่อรู้สึกเหมือนหลวงพ่ออยู่กับต้นไม้เหมือนอยู่ในดงในทุ่งทุ่งดอกไม้เพราะหลวงพ่อไม่ได้คลุกคลีกับพวกเรานั่นแหละคือกายวิเวกจิตก็วิเวกนะเพราะเรามีสติคุ้มครองรักษาจิตอยู่อกุศลจิตก็ไม่เกิดตรงที่อกุศลจิตไม่เกิดนั่นแหละจิตวิเวก
ตรงที่จิตเราไม่ไปคลุกคลีกับคนอื่นกับสิ่งอื่นอะไรนะเราจะได้ไกลวิเวกนี่บางครั้งนะไกลวิเวกด้วยการรู้ทันจิตใจนะให้จิตไม่เข้าไปคลุกนะแต่ร่างกายเราต้องทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้คนมากมายอย่างการที่ครูบาอาจารย์ต้องมานั่งเทศน์ให้พวกเราฟังมาตอบปัญหาธรรมะให้พวกเราฟังนะครูบาอาจารย์นะจิตไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับพวกเราก็จริงนะแต่ว่าได้ใช้ธาตุใช้ขันธ์นะใช้ร่างกายเนี่ยทำงานนะต้องมานั่งคุยกับเราต้องคิดว่าจะใช้คำพูดยังไงถึงจะเข้าใจนะหรือเขาไม่เข้าใจเนี่ยจะแก้ไขยังไงนะอันเนี้ยต้องใช้ขันธ์นะไปทำงานพอใช้ขันธ์ทำงานนานๆนะขันธ์มันก็เหนื่อยนะขันธ์มันก็หมดแรงงั้นก็ต้องปลีกวิเวกเต็มสูตรนะคือหลีกเร้นออกไปจากหมู่คณะจากความเคยชินไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครพระพุทธเจ้าท่านก็ปลีกวิเวกมีกายวิเวกเป็นช่วงๆบางครั้งวุ่นวายมากนะเหนื่อยมากนะท่านอายุเยอะขึ้นแล้วท่านเคยปลีกวิเวกทีหนึ่งตั้ง3 เดือนนะท่านสั่งพระอานนท์ไว้ว่าไม่ให้พาใครมาพบท่านนะมีแต่พระอานนท์เช้าก็เอาอาหารมาให้ท่านมื้อหนึ่งนะฉันมื้อเดียวนั่นแหละแล้วท่านก็อยู่ท่านลำพังอยู่ตามต้นไม้อยู่ตามกระท่อมตามอะไรก็อยู่ไปนะพอพักเต็มที่แล้วเนี่ยธาตุขันธ์ก็แข็งแรงขึ้นก็กลับออกมามีกำลังสอนนะได้เข้มแข็งอันนี้เป็นเรื่องของขันธ์นะขนาดจิตถึงอุปธิวิเวกไปแล้วยุ่งกับคนมากๆนะสอนกรรมฐานก็ใช้ขันธ์สอนนะมันก็ต้องหลีกเร้นต้องพักเป็นช่วงๆไปสรุปนะสรุปพูดเยอะๆเดี๋ยวจับประเด็นไม่ได้เราจะภาวนานะให้ตลอดรอดฝั่งนะต้องรู้จักปลีกตัวออกจากหมู่คณะที่วุ่นวายบ้างนะมีโอกาสปลีกตัวออกจากหมู่คณะที่วุ่นวายได้ก็ปลีกตัวซะแต่ถ้าไม่มีโอกาสปลีกตัวก็ดูแลรักษาจิตของตนเองไว้อย่างตั้งแต่หลวงพ่อเป็นโยมนะบางทีแม่บ้านก็จะไปซื้อของตามห้างอะไรเงี้ยศูนย์การค้าคนเยอะแยะเปิดเพลงเสียงดังมีวัยรุ่นมีอะไรซึ่งจิตใจมันเหลือรับประทานนะจิตใจมันเต็มไปด้วยกิเลสกระแทกกระทันอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็อยู่กับกายวิเวกจิตวิเวกก็เหมือนอยู่กลางทุ่งอยู่กลางที่โล่งแจ้งไม่มีอะไรนะพยายามฝึกนะแล้วเราอยู่มีความสุขในปัจจุบันได้แล้วถ้าฝึกไปเรื่อยๆจิตละอกุศลไปเจริญกุศลไปเรื่อยๆโดยเฉพาะการเจริญปัญญาเห็นความจริงของรูปนามกายใจไปเรื่อยๆถึงวันหนึ่งมันก็วางขันธ์หมดความยึดถือในกายหมดความยึดถือในจิตใจเมื่อเข้าถึงอุปธิวิเวกนะเข้าถึงพระนิพพานนิพพานคือสภาวะที่มันพ้นความปรุงแต่งอุปธิวิเวกก็คือการที่เราปลีกพ้นออกมาจากสังขารธรรมสังคตธรรมทั้งหลายอย่างเรื่องของขันธ์เนี่ยเป็นสังขารเป็นสังคตธรรมเรื่องกิเลสเรื่องของกามเรื่องอะไรเนี่ยเป็นสังคตธรรมทั้งนั้นหรือเจตนาที่จะวุ่นวายกับโลกนะอันนี้ก็เป็นสังคตธรรมนะตัวเจตนาที่จะยุ่งอยู่กับโลกอย่างบางคนภาวนาดีนะได้โสดาได้สกทาคาอะไรเงี้ยแต่ยังอยากเกิดอีกไม่อยากนิพพานนะอันนี้ก็ยังเรียกว่ายังหลงอยู่กับสังขารก็ยังไม่เข้าถึงอุปธิวิเวกนะวันใดที่เราภาวนานะเราสามารถสงบอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายได้นะ
มีความสงัดมีความสงัดสงบปลีกตัวออกจากความวุ่นวายทั้งที่อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนั่นแหละนะแล้วชีวิตเราจะมีความสุขนะมันเรื่องอะไรเกิดมาแล้วต้องคลุกคลีมั่วสุมจมอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลานะผู้มีปัญญาก็มีวิธีถอดถอนตัวเองออกจากโลกจากความวุ่นวายนะก็ปฏิบัติไปนะมีสติรู้เท่าทันกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตเคลื่อนไหวรู้สึกนะทำไปเถอะต่อไปก็จะได้กายวิเวกได้จิตวิเวกได้อุปธิวิเวกเป็นลำดับไปวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะทำไมเทศเรื่องนี้รูปประหลาดจังใครคิดจะปลีกวิเวกบ้างเนี่ยปลีกวิเวกนะแต่ไม่ปิดมือถือนะไม่วิเวกหรอกนะเดี๋ยวก็วิวาทนะให้ธาตุได้ขันให้ธาตุให้ขันมันได้พักบ้างนะด้วยการปลีกวิเวกแต่ไม่ใช่หนีโลกนะปลีกวิเวกกับการหนีโลกคนละเรื่องกันหนีโลกนั้นมันมีโทสะนะปลีกวิเวกมันเป็นกุศลนะคนละเรื่องกันต่อไปส่งกันบ้านเบอร์ 1ภาวนาในรูปแบบ40นาทีต่อวันระหว่างวันจะรู้ในกายสลับกับการหายใจเข้าพุทธออกโทและถ้ามีความคิดก็บริกรรมว่าเป็นเช่นนั้นเองพบความไม่เที่ยงบางวันสงบเย็นบางวันเจอทางโลกเยอะแล้วร้อนเห็นจิตถูกปรุงแต่งด้วยอกุศลบางทีเห็นว่าที่ท้องสั่นหัวใจเต้นก็คอยรู้มาถูกทางไหมคะถูกทำไปเรื่อยๆแต่อย่าไปแต่งจิตให้นิ่งๆนะยังชินที่จะแต่งจิตให้มันนิ่งๆเฉยๆไม่ดีหรอกเคยตัวมันก็คือการหนีโลกนะโลกมันวุ่นวายทำให้จิตเราวุ่นวายแล้วก็มาแต่งจิตให้เคลิ้มๆนิ่งๆสบายอันนั้นไม่เดินปัญญานะถ้ามาแต่งจิตให้มันเพลินๆอย่างนี้ไม่ดีกลับมาอยู่กับโลกมาเรียนรู้ความจริงของโลกไว้แต่มาอยู่กับมันแบบไม่ติดมันนะแต่ไม่ใช่หนีโลกไปนะตรงที่ยกจิตขึ้นไปนั้นนะเป็นวิธีหนีโลกนะกลับลงมารู้สึกอยู่ในร่างกายรู้สึกอยู่ในจิตใจของตัวเองไม่ต้องพยายามรู้สึกไหมว่าพยายามจะกลับเข้ามาไม่ต้องเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกไปไม่ไปแต่งจิตให้มันเคลิ้มไม่ไปแต่งจิตให้มันสงบนะใช้จิตปกติใช้จิตธรรมดาดูความเป็นธรรมดาของกายดูความเป็นธรรมดาของจิตใจไปนะก็ต้องใช้จิตใจธรรมดาตรงนี้จิตไม่ธรรมดารู้ไหมมันแน่นขึ้นมานะถ้าภาวนาแล้วจิตแน่นเนี่ยไม่ถูกแล้วล่ะแสดงว่าจงใจแต่งขึ้นมาแล้วนะให้รู้ทันไปนะจนกระทั่งจิตมันเป็นธรรมดาแล้วก็ใช้จิตธรรมดานี่แหละไปรู้ความเป็นธรรมดาของร่างกายไปรู้ความเป็นธรรมดาของจิตใจธรรมดาของกายคือไตรลักษณ์ธรรมดาของจิตก็คือไตรลักษณ์นะอย่างชินรู้สึกไหมมันจะไปแต่งให้นิ่งๆตรงเนี้ยนะไปแก้ตัวนี้ซะนะถ้าไม่งั้นพัฒนาต่อไม่ได้มันจะสงบเฉยๆอย่าให้ติดนิ่งนะเบอร์ 2ใช้การดูกายสลับกับลมหายใจเห็นตัวเองติดโลภอยากดีติดเพ่งติดปรุงแต่งยังจงใจแรงพยายามรู้สึกตัวถ้าเกิดความแน่นจะทิ้งการคิดให้ไวและใช้ลมหายใจเพื่อคลายออก
เห็นเผลอสับสนฟุ้งซ่านชัดเจนเมื่อเห็นแล้วทิ้งจิตนั้นและเริ่มใหม่อยากรู้ว่าตรงไหนคือจิตที่ดีคะเมื่อเห็นแล้วอะไรนะเมื่อเห็นแล้วทิ้งจิตนั้นและเริ่มใหม่ทิ้งจิตที่ฟุ้งซ่านไม่ต้องไปทิ้งมันหรอกจิตมันเกิดแล้วมันก็ดับตลอดเวลานะอย่างจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านนะขณะที่รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านนะจิตฟุ้งซ่านดับไปแล้วนะไม่มีกิเลสหรอกงั้นเวลาที่เราดูจิตดูใจนะเราเห็นจิตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมานะเราไม่ต้องละกิเลสนะถ้าดูเป็นเนี่ยจะไม่มีกิเลสให้ละเพราะทันทีที่สติเกิดเนี่ยกิเลสไม่มีละนะเพราะเราไม่ต้องไปนั่งแก้ถ้าจิตเราไม่ดีทำไมต้องแก้เพราะเราอยากให้จิตดีเห็นไหมเรามีกิเลสอีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่คืออยากให้ดีนะถ้าจิตไม่ดีรู้ว่าไม่ดีไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบอยากให้ดีรู้ว่าอยากอย่างนี้ถึงเรียกว่าเราภาวนาชำนิชำนาญนะรู้ทันจิตเป็นช็อตไปนะไม่ต้องไปนั่งแก้มันไม่แก้ไขไม่รักษานะเราแค่มีสติรู้ความเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยๆมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นแล้วสตินั่นแหละจะเป็นผู้รักษาจิตเองนะทันทีที่เกิดสตินะจิตที่เป็นอกุศลมันจะดับจิตที่เป็นกุศลมันจะเกิดมันเป็นเองเราไม่ต้องทำอะไรเลยตรงนี้จิตหนีไปคิดทราบไหมนี่แหละจิตหนีไปคิดแล้วรู้จิตหนีไปคิดแล้วรู้สังเกตไหมจิตขนาดนี้มันโปร่งขึ้นนะไปนั่งภาวนาอย่างนี้จิตอึดอัดนะรู้สภาวะอย่างที่กำลังมีกำลังเป็นนะจิตจะรู้ตื่นแล้วก็เบิกบานขึ้นมาไม่ต้องรักษานะตรงนี้ไม่ใช่แล้วนะตรงนี้เป็นจิตตัวปลอมไปแกล้งทำให้นิ่งๆแล้วรู้สึกไหมเบอร์สองยังแน่นๆอยู่รู้สึกไหมถ้ายังแน่นอยู่แสดงว่ายังจงใจทำอยู่ลองยิ้มหวานๆสิรู้สึกไหมเรายิ้มแต่หน้าใจเราทื่อๆอยู่เนี่ยรู้ทันนะใจทื่อๆรู้ว่าใจทื่อๆไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบจบแล้วมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆไม่ต้องแก้นะของเบอร์สองยังคิดว่าสองประเด็นที่ชอบคิดจะทำยังไงดีนะหรือจะแก้อันนี้ยังไงดีไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องแก้อะไรนะกายเป็นยังไงก็รู้อย่างนั้นจิตเป็นยังไงก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นตรงเนี้ยน้อมจิตให้นิ่งอีกแล้วรู้สึกไหมตรงนี้ถึงจะถูกเนี่ยจิตที่ถูกอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ถามหลวงพ่อไงว่าจิตที่ถูกมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้ไอ้ที่ทำนั้นแหละผิดหมดแล้วนะเราไปนั่งปรุงแต่งจิตนะเราจะไปรู้ทันจิตที่ปรุงแต่งได้ยังไงก็เราไปปรุงแต่งมันซะเองนะเบอร์สามเบอร์สามปฏิบัติในรูปแบบทุกวันระหว่างวันอยู่กับวิหารธรรมร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูรู้สึกกายได้ชัดมากกว่าจิตเห็นกายไม่ใช่เราบ่อยครั้งแต่จิตยังเป็นเราช่วงหลังภาวนาได้เบาสบายเป็นธรรมชาติมากขึ้นโลภะเจตนาลดลงแต่ส่วนที่ยังขาดคือสัมมาสมาธิขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะก็ทำกรรมฐานไปแล้วคอยรู้ทันจิตไปสัมมาสมาธิมันก็จะเกิดนะตรงนี้ไม่ใช่เห็นไหมตรงนี้เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเราไปทำให้นิ่งๆเนี่ยนะอย่าไปแต่งมันอย่าไปแต่งมันถ้าเราเข้าไปปรุงแต่งจิตนะจิตไม่ได้พักผ่อนนะเราอย่าไปยุ่งกับมันแค่รู้มันเท่านั้นนะมันจะได้พักผ่อนให้มีกำลังขึ้นมาเห็นไหมร่างกายเคลื่อนไหวนะดูกายได้ชัดดูกายไปนะไม่ต้องดิ้นรนหาจิตหรอกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไป
นะทำอย่างนี้แหละเยอะๆเบอร์สี่ เบอร์สี่สวดมนต์ทำวัดเช้าช่วงเที่ยงเดินทำสมาธิดูร่างกายทั้งตัวหายใจเวลาออกไปนอกบ้านเห็นจิตออกไปดูคนอื่นเองแต่เราไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบรู้ทันก็หยุดได้ช่วงนี้จิตฟุ้งซ่านบ่อยยังอยู่ในแนวทางที่สมควรไหมคะงานฟุ้งซ่านไปหน่อยนะวิเวกให้เยอะหน่อยนะไปฟังที่หลวงพ่อสอนวันนี้วิเวกไว้ของเราไม่ชอบวิเวกนะมันชอบวิวาทนะไปฟังที่หลวงพ่อสอนวันนี้เยอะๆนะแล้วก็ยุ่งกับคนอื่นให้น้อยๆนะก็ดูของเราไปดูสบายๆอย่าไปบังคับอย่างนั้นบังคับอยู่ใช้ไม่ได้นะรู้สึกสบายๆไปอย่าไปแต่งจิตให้จิตเป็นธรรมดาไม่ต้องไปแต่งมันพวกเรากลัวจิตมันจะไม่ดีนะก็เลยไปแต่งมันมากบางคนแต่งเยอะนะเหมือนจะเล่นงิ้วเลยพอกสีพอกหน้านะทาสีทาแป้งแล้วก็เป็นศาสนาเลยนะคิดว่าดีนะเราไม่ได้เล่นงิ้วนะ ไม่ต้องไปแต่งหน้ามากนะรู้สึกไปรู้สึกไปเบอร์สี่รู้สึกไหมตรงนี้สบายกว่าเมื่อกี้นะธรรมดานั่นแหละดีที่สุดนะตรงนี้ไม่ธรรมดาแล้วไปขมวดจิตเข้ามาแล้วเห็นไหมอย่าไปดึงมันม้วนมันเข้ามาทำไมนะรู้มันเฉยๆไม่ต้องดูจิตรู้สึกที่ร่างกายไหมดูจิตแล้วยังจะไปเพ่งจิตอยู่เพราะงั้นรู้สึกร่างกายไปรู้สึกไหมว่าตรงนี้สบายกว่าตะกี้ใช้กายเป็นเครื่องอยู่ไว้นะไม่จำเป็นต้องใช้จิตเป็นเครื่องอยู่ไม่ใช้จิตเป็นเครื่องอยู่แล้วมันไปตะลุมบอลกับจิตเบอร์ห้าสวดมนต์ตอนเช้าและนั่งสมาธิต่อประมาณ20 นาทีขณะทำสมาธิรู้สึกว่าคิดหลายเรื่องบางครั้งก็หลุดไปไม่แน่ใจว่าควรดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจหรือให้ตามดูความรู้สึกไปเรื่อยๆและการภาวนาเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นไตรลักษณ์นั้นเป็นการเห็นด้วยความรู้สึกหรือคิดเห็นเป็นภาพคะปัญญาเป็นความเข้าใจนะความเข้าใจไตรลักษณ์ไม่มีภาพอะไรหรอกอย่างความโกรธผุดขึ้นมาแล้วดับลงไปความโลภเกิดแล้วก็ดับความหลงเกิดแล้วก็ดับสุขทุกข์เกิดแล้วดับเห็นซ้ำๆไปนะถึงจุดหนึ่งจิตมันเข้าใจขึ้นมาเวลาปัญญาเกิดในแวบเดียวเข้าใจเลยว่าทุกสภาวะเกิดแล้วดับทั้งสิ้นรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปสบายๆนะตรงนี้หลงคิดทราบไหมเวลาทำกรรมฐานนะถ้าจิตเราฟุ้งซ่านมากเวลาจิตหลงคิดเนี่ยโยนมันทิ้งไปกลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่นะอันนี้สำหรับเวลาที่จิตเราฟุ้งมากไม่ต้องไปดูจิตเจออะไรแล้วกลับมาอยู่ที่ลมเลยนะนี่ต่อไปพอจิตเรามีกำลังมากขึ้นจิตมันไหลไปคิดไม่ต้องห้ามมันไม่ต้องหนีกลับมาอยู่ที่ลมจิตมันไหลไปคิดก็รู้จิตมันปรุงดีปรุงชั่วปรุงสุขปรุงทุกข์ก็รู้เอานะมันคนละระดับกันนะช่วงไหนจิตวุ่นวายมากมันทิ้งมันไปเลยกลับมาอยู่กับลมหายใจกับพุทโธของเราในช่วงไหนจิตมันพอมีเรี่ยวมีแรงขึ้นแล้ว
เราก็ตามรู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของจิตไปแยกออกไหมสองอันนี้ตอนไหนจิตเราไม่มีกำลังนะเราก็มาอยู่กับกรรมฐานของเราเลยไม่สนใจจิตอะจะสงบจะฟุ้งซ่านอะไรช่างมันนะแต่พอจิตเรามีแรงแล้วเนี่ยเรานั่งทำกรรมฐานอยู่จิตมีกำลังอยู่ถ้าจิตมันเคลื่อนไปอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเคลื่อนมันไปปรุงเรารู้ว่าปรุงนะเราไม่ต้องหนีกลับไม่ต้องเลิกรู้ทันจิตแล้วกลับมาที่ลมไม่ต้องแต่ถ้าจิตไม่มีแรงก็เลิกรู้ทันจิตกลับมาอยู่ที่ลมนะสองอันนะแล้วดูเอาตอนไหนควรทำอันไหนนะเบอร์ 6เบอร์ 5ทำได้ดีนะทำได้ดีนะเบอร์ 5อย่างนี้แหละดีส่วนนี้ที่นั่งแข็งๆนั้นไม่ดีหรอกนั่นเป็นการปรุงแต่งตัวปลอมเบอร์ 1อย่าให้จิตมันย้วยไป รู้สึกไหมมันไหลนะเพลิดเพลินไปงั้นนะรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหายใจรู้สึกนะร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกเบอร์ 1คอยรู้สึกไว้นะสติมันอ่อนไปงั้นคอยทำสติปัฏฐานรู้สึกกายไว้เบอร์ 6เบอร์ 6นั่งสมาธิพอถึงนาทีที่50จะมีอาการปวดมากทั้งตัวจึงอยากทราบว่าทุกขเวทนากับสังขารทุกข์เหมือนหรือต่างกันอย่างไรครับที่จริงขันธ์ 5มันก็เป็นสังขารทั้งหมดแล้วนะแต่สังขารขันธ์เนี่ยมันย่อยลงไปอีกมันหมายถึงความปรุงแต่งของจิตเช่นปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วคำว่าสังขารมันมีหลายระดับขันธ์ทั้งหมดเป็นสังขารคือเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นนี้ในขันธ์ 5ซึ่งเป็นทั้งหมดเป็นสังขารนะมันมีสังขารขันธ์อยู่อีกตัวหนึ่งสังขารขันธ์เนี่ยมันเจาะจงถึงความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วนะมันก็คือสังขารนั่นแหละอย่าคิดเยอะนะสภาวะอะไรปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเป็นปัจจุบันก็รู้ว่านั้นแล้วเห็นสภาวะทั้งหมดนั้นแหละที่เกิดขึ้นมาล้วนแต่ดับทั้งสิ้นนะเห็นเท่านี้แหละไม่ต้องไปบรรยายมันว่ามันเป็นสังขารหรือมันเป็นอะไรไม่ต้องสนใจนะเห็นแค่สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไปสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไปดูอย่างนี้มากๆนะแล้วจะไปได้ดีนะทำได้ดีอยู่เบอร์ 6เบอร์ 7เบอร์ 7ปฏิบัติในรูปแบบนั่งสมาธิเช้าเย็น30นาทีถึง1ชั่วโมงระหว่างวันใช้การรู้สึกตัวโดยดูลมหายใจสลับกับรู้กายที่เคลื่อนไหวจิตเห็นร่างกายกำลังเน่าเปื่อยแล้วจิตทวนเข้ามาเห็นธาตุลมธาตุไฟดับลงธาตุสี่ไม่มีเราไม่มีในธาตุสี่จิตเห็นตัณหาอุปาทานเกิดดับทีไรก็มีผลต่อขันธ์ 5ทุกทีแล้วจิตทวนเข้ามาเห็นขันธ์ 5ไม่ใช่เราเห็นแบบนี้ถูกต้องไหมครับถูกนะแต่จิตมันยังเป็นเราอยู่นะเราก็เห็นแล้วล่ะขันธ์ทั้งหลายแต่ละตัวไม่ใช่เรานะแต่ลึกๆเนี่ยมันยังรู้สึกว่ามันยังมีเราอยู่ตัวหนึ่งก็ภาวนาไปเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งก็ล้างไปเองนะจะยังฟุ้งเก่งอยู่นะฟุ้งมากไปนิดนึงทำความสงบบ้างนะอย่าทิ้งการทำความสงบนะไม่งั้นเดินปัญญารวดไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นวิปัสสนูไปปัญญาล้ำหน้าไปนะเบอร์ 8เบอร์ 8ภาวนาด้วยการเดินปัญญาในสมาธิขณะฟังหลวงพ่อเทศจิตรวมลงไปเมื่อออกจากสมถะจิตจะขยับขึ้นมาแล้วเดินปัญญาต่อจิตเบื่อหน่ายในทุกข์เกิดแก่เจ็บตายยิ่งเบื่อจิตตัวที่ว่างยิ่งชัดขึ้นในความรู้สึกแต่ตัวที่เกิดดับก็เป็นอยู่อย่างนั้นมีสติจับอยู่ตลอดไหลไปก็รู้เกิดขึ้นก็รู้แต่บังคับไม่ได้ทั้งเกิดและดับล้วนแต่เป็นอาการทั้งสิ้นเห็นกายเป็นกองธาตุเหมือนนอนอยู่ในโพรงดินขอกันบ้านด้วยค่ะมันยังไม่เบื่อจริงนะ
มันยังไม่ได้เบื่อจริงหรอกแต่ภาวนามานะดีแล้วล่ะนะค่อยทำต่อไปอีกตัวเนี้ยสังเกตไหมใจมันสลดลงนะใจมันสลดเราก็รู้นะแต่ใจมันยังไม่ยอมทิ้งโลกอ่ะมันยังติดอยู่นะมันยังไม่เห็นทุกข์เห็นโทษพอรู้ลงในร่างกายไปเรื่อยๆนะเห็นแต่ทุกข์เห็นแต่โทษเห็นแต่ความไม่ดีของมันนะความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายก็เหมือนความฝันฝันดีบ้างฝันไม่ดีบ้างนะฝันเป็นสุขบ้างฝันเป็นทุกข์บ้างเนี่ยจิตใจมันก็เหมือนมันฝันอยู่ตลอดวันตลอดคืนร่างกายนี่มันก็น่าเบื่อหน่ายเป็นก้อนทุกข์นี่ดูมันซ้ำไปแต่ถ้าดูแล้วจิตไม่เป็นกลางไม่ชอบรู้ว่าไม่เป็นกลางนะจุดสำคัญคือจิตต้องตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางของคุณแม่ชีนะจิตมันยังไม่ตั้งมั่นทีเดียวนะตอนนี้ทำความสงบเข้ามาเป็นระยะนะอย่าบังคับจิตให้สงบอยู่กับกรรมฐานของเราไปแล้วจิตหนีเรารู้นะแล้วก็มาอยู่กับกรรมฐานของเราไปเรื่อยๆจิตจะได้มีกำลังขึ้นมาคุณแม่ชีลองเข้าฌานให้หลวงพ่อดูซิที่ไปเข้าเจริญปัญญาในฌานเอาเข้าฌานก่อนทำอย่างนี้ก็ได้นะทำเข้าไปข้างในอย่างนี้แล้วก็เห็นความเคลื่อนของจิตภายในนะก็ไปเดินปัญญาอยู่ข้างในได้ลองถอยออกมาสิลองกลับมาอยู่ในโลกข้างนอกดูสิออกจากสมาธิได้เร็วแค่ไหนฉลาดนะดีไปทำอีกไปนะทำความสงบเข้าไปแต่ตอนเข้ายังไม่ค่อยชำนาญนะตอนออกนี่เก่งนะตอนเข้ามันมีเคล็ดลับง่ายๆนะเอาแม่ชีจงใจจะเข้ามากไปตั้งใจจะเข้าแล้วก็น้อมจิตไปงั้นนะลองไม่ต้องน้อมสิไม่ต้องน้อมเนี่ยมันเร็วกว่ากันนะแม่ชีแยกออกไหมว่าตรงที่เข้าโดยไม่น้อมเนี่ยกับที่น้อมไปเข้าเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกนะอย่าน้อมไปเข้านะเราเข้าโดยไม่ต้องน้อมแล้วมันจะเร็วตอนนี้หลงนะใจหนีแวบไปแล้วเห็นใจที่กระเทือนขึ้นไหมนะตรงที่เราเห็นใจกระเทือนขึ้นมานั่นแหละเราเดินปัญญาได้แล้วนะเราเห็นเกิดดับได้แล้วดีไปทำอีกนะแต่อย่าน้อมจิตเข้าไปถ้าน้อมจิตไปติดค้างอยู่งั้นไม่ดีวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะวันเสาร์อาทิตย์หน้าหลวงพ่อไม่ได้อยู่วัดนะไม่ได้เทศ
ไปสุรินทร์ไปงานศพอุปชฌาย์ทางวัดบุรพารามเขานิมนต์มาเดือนกว่าแล้วถึงจะว่างไปต่อไปก็คงไม่ต้องไปสุรินทร์อีกถ้าเผาศพท่านแล้วก็ว่าจะไม่ต้องไปแล้วนะหมดครูบาอาจารย์ที่ต้องไปที่จริงที่สุรินทร์นี่มีครูบาอาจารย์เหลืออยู่องค์หนึ่งนะก็คือหลวงปู่สุพรแต่ท่านก็อายุเยอะแล้วท่านเริ่มจำไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องของสมองไม่ใช่จิตท่านดีแต่สมองท่านจำไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเป็นธรรมดาสมัยที่หลวงปู่ดูลยังอยู่นะที่สุรินทร์นะมีผู้ภาวนาเป็นเนี่ยจำนวนมากทั้งพระทั้งโยมฆราวาสภาวนาเก่งๆเยอะนะบางคนเนี่ยฉลาดแหลมคมในธรรมะมากเลยแล้วก็หมดไปสิ้นไปหมดไปสิ้นไปเห็นไม่เหลือนักปฏิบัติที่สืบทอดอยู่อย่างนิมนต์หลวงพ่อไปเทศน์มันก็กลายเป็นเทศน์ตามธรรมเนียมไปนะคนที่สุรินทร์ไม่ได้ฟังในเชิงปฏิบัติเหลือคนที่ปฏิบัติเนี่ยน้อยเต็มทีเวลาหลวงพ่อไปเทศน์คนเยอะเนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อแหละที่อยู่ทางภาคอีสานมาจากตั้งแต่อุบลนะทางมหาสารคามขอนแก่นอะไรพวกนี้ไปฟังเทศน์ต่อไปก็คงไม่ได้ไปบ่อยเหมือนที่ผ่านมานะรอบนี้เทศน์6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งอย่างดีว่าไม่ดึกแต่ก่อนหน้านั้นดึกนะให้เทศน์กลางคืนเหลือแต่คนแก่ๆไปถือศีลอะไรเงี้ยก็เทศน์ตามธรรมเนียมยิ่งนานวันก็นักปฏิบัติจริงๆยิ่งร่อยหรอนะงั้นพวกเราต้องรีบภาวนาเอาไว้เชิญ